นิทานเสียงบายคุณป้าเรื่องคู่หูยอดนักสืบแอนเป็นเด็กสาวธรรมดาที่อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆกับครอบครัวของเธอชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาลในคืนหนึ่งเมื่อเธอได้ยินเสียงแปลกๆจากสวนหลังบ้านของเธอ เมื่อเธอลองไปดูก็พบสุนัขสีดำที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เธอเดินเข้าไปใกล้สุนัขอย่างระมัดระวัง มันกระดิกหางให้เธออย่างเป็นมิตร เธอจึงตั้งชื่อให้มันว่าโดโด ดูเหมือนมันจะเข้าใจเธอ และแอนก็ประหลาดใจอย่างมาก เธอรู้ได้ในทันทีว่าโดโดเป็นสุนัขพิเศษ มันสามารถเข้าใจสิ่งที่เธอพูดและยังตอบสนองได้อีกด้วย แอนมุ่งมั่นที่จะค้นหาว่าทำไมโดโดจึงมาอยู่ในสวนหลังบ้านของเธอ และใครคือเจ้าของคนก่อนของมัน เธอเริ่มถามไปทั่วเมือง แต่ไม่มีใครรู้อะไรเกี่ยวกับสุนัขลึกลับตัวนี้เลย เธอตั้งใจที่จะค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโดโด ดังนั้นแอนจึงเริ่มพาโดโดไปเดินเล่นรอบเมืองและสอบถามผู้คนที่เธอเจอระหว่างทาง แอนพบว่ามีคนเคยเห็นโดโดในสถานที่อื่นๆรอบเมือง แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นของใครหรือมาจากไหน แอนและโดโดเริ่มค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับอดีตอันลึกลับของโดโดอย่างมุ่งมั่น โดยการตระเวนไปรอบๆเมืองรวมถึงบริเวณป่าใกล้ๆเมือง แต่ทั้งคู่ก็คว้าน้ำเหลวแม้แอนมีความมุ่งมั่นที่จะค้นหาต่อไปทว่าเธอก็เริ่มหมดหวังแต่แล้ววันหนึ่งโดเดลก็เริ่มทำตัวแปลกๆมันเห่าแล้ววิ่งไปรอบๆเหมือนได้กลิ่นบางอย่างหรือพยายามพาแอนไปที่ไหนสักแห่ง เมื่อเธอตามไปโดโดพาเธอไปที่ตึกร้างแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ชานเมืองข้างในเธอพบกับกองเอกสารมากมายและเอกสารนั้นดูเหมือนจะถูกทิ้งไว้เป็นเวลานานหรือเอกสารพวกนี้จะเกี่ยวข้องกับอดีตของโดโด แอนและโดโดเริ่มทำงานร่วมกันเพื่อค้นหาความจริง โดโดใช้ความสามารถพิเศษในการเข้าใจภาษามนุษย์ช่วยให้แอนเข้าใจเอกสารต่างๆได้ง่ายขึ้น ด้วยความช่วยเหลือของโดโดแอนสามารถประติดประต่อปริศนาและค้นพบอดีตของโดโด ปรากฏว่าโดโดเป็นสุนัขตำรวจที่หายไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน มันเคยช่วยคดีที่สำคัญคดีหนึ่งและหายตัวไปในระหว่างสืบคดี แอนตกใจและตื่นเต้นมากที่ได้ค้นพบสิ่งเหล่านี้ แอนและโดโดยังคงดูเอกสารร่วมกันเพื่อค้นหาเบาะแสเพิ่มเติมและในที่สุดก็พบเบาะแสที่สำคัญพวกเขาพบเงื่อนงำลึกลับเหมือนว่าโดโดจะอยู่ในป่าก่อนที่มันจะหายตัวไปแต่ว่าทำไมและเพราะอะไรแอนตัดสินใจที่จะสำรวจป่าและดูว่าจะสามารถหาเบาะแสอะไรได้อีกไหม พวกเขาเข้าไปในป่าและไม่นานก็พบกับกระท่อมเก่าๆทรุดโทรมโดโดเริ่มเห่าและทำท่าทางแปลกๆราวกับว่ามันพยายามจะบอกอะไรบางอย่างแอนและโดโดจึงเข้าไปในกระท่อมอย่างระมัดระวังและต้องตกใจกับสิ่งที่พบภายในกระท่อมมีอุปกรณ์ประหลาดที่มีแสงสีฟ้าเรืองแสงแอนรู้ว่า นี่ต้องเป็นเบาะแสเกี่ยวกับอดีตของโดโดอย่างแน่นอน เมื่อลองสำรวจ เธอก็พบว่าอุปกรณ์ดังกล่าวเป็นเครื่องที่สามารถให้โดโดเข้าใจภาษามนุษย์ได้ แอนและโดโดใช้เวลา2-3วันต่อมาในการหาเบาะแสเพิ่มเติม และในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าโดโดเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจลับของตำรวจ ในการเปิดโปงองค์กรอาชญากรรมแอนและโดโดเข้ามาพัวพันกับคดีที่ใหญ่เกินกว่าที่พวกเขาจินตนาการไว้มากแอนและโดโดยังคงหาเบาะแสต่อไปในที่สุด
โดโดก็นำพาแอนมายังโพรงไม้แห่งหนึ่งมันปกคลุมด้วยเถาวัลย์หนาทึบถ้าไม่สังเกตดีๆจะไม่มีทางหาโพรงไม้นี้เจออย่างแน่นอนภายในโพรงไม้มีกล่องเอกสารเก่าๆใบหนึ่งซ่อนไว้อยู่ข้างในเมื่อแอนลองเปิดดูก็พบว่ามันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรอาชญากรรมที่เป็นคดีใหญ่เมื่อหลายปีก่อน เธอถือกล่องออกมาจากโพรงไม้อย่างระมัดระวังและรีบวิ่งกลับไปยังบ้านพร้อมกับโดโดด้วยความรีบร้อนเธอจึงไม่ได้สังเกตเห็นใครบางคนที่กำลังมองเธออยู่หลังต้นไม้เมื่อแอนและโดโดกลับมาถึงบ้านทั้งคู่รีบเข้าไปยังห้องนอนเธอรีบปิดล็อกประตูและปิดม่านหน้าต่าง เธอเป็นกังวลมากว่าจะทำอย่างไรกับกล่องเอกสารที่เธอเพิ่งได้มา เธอบอกกับโดโดว่าเราควรจะเอามันไปให้ตำรวจที่สถานีตำรวจ แต่โดโดเห่าห้องแล้วสายหน้าเหมือนไม่อยากให้เธอไปที่นั่น แอนไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร ทันใดนั้น เธอก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ หรือว่าจะมีตำรวจที่ทำงานให้กับองค์กรอาชญากรรม เธอถามโดโด มันพยักหน้ารับพลางเห่าห้องเช้าตรู่วันต่อมาเสียงเคาะประตูบ้านดังขึ้น เมื่อแอนเปิดประตูก็พบกับชายสวมเครื่องแบบตำรวจคนหนึ่ง เขาแจ้งว่าเขาได้ทราบมาว่าแอนได้รับตัวสุนัขตำรวจที่หายสาบสูญไประหว่างปฏิบัติหน้าที่ และสุนัขตำรวจนี้เป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่เอกสารหลักฐานที่สามารถล้มล้างองค์กรอาชญากรได้แอนกำลังคิดว่าเธอจะเอากล่องเอกสารที่เจอเมื่อวานให้ตำรวจคนนี้ทันใดนั้นโดโดเริ่มเห่าเสียงดังและคำรามอย่างน่ากลัวใส่ตำรวจคนนั้นแอนหันหลังกลับไปมองโดโดอย่างแปลกใจเพราะปกติ โดโดไม่เคยเห่าหรือคำรามใส่ใครเลยตลอดเวลาที่พวกเขาเริ่มหาเบาะแสด้วยกันหรือว่าตำรวจนายนี้แอนเริ่มจะเข้าใจอาการของโดโดทันใดนั้นเธอขยิบตาให้โดโดพลางหันไปพูดกับตำรวจว่าเธอมีเบาะแสเกี่ยวกับเอกสารกล่องนั้นเธอจะไปหยิบเอามาให้จากนั้นแอนให้ตำรวจยืนรออยู่หน้าประตู แล้วเข้าไปยังห้องนอน เธอหยิบกล่องแล้วหนีออกมาทางประตูหลังบ้าน เมื่อแอนและโดโดแอบหนีมาทางประตูหลังบ้านสำเร็จ ทั้งคู่วิ่งตรงไปยังโรงเรียนประถมที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเธอ แอนคิดจะซ่อนกล่องเอกสารไว้ที่โรงเรียนประถมแห่งนี้ แต่ก่อนจะถึงโรงเรียนประถมตำรวจคนนั้นกลับมายืนขวางทางหน้าแอนกับโดโดเสียแล้วแอนตกใจมากทำไมเขาไม่อยู่นี่ได้เธอวิ่งกลับหลังหันและเตรียมจะวิ่งหนีไปอีกทางแต่โดโดกลับวิ่งไปหาตำรวจนายนั้นเขาลูบหัวโดโดแอนเริ่มลังเลและไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น หรือเขาจะมีวิธีการอะไรทำให้โดโดไม่เห่า แต่เธอยังไม่ไว้ใจตำรวจคนนี้ เธอหอบกล่องเอกสารและวิ่งหนีอีกครั้ง คราวนี้โดโดไม่ได้ตามเธอมา มันยืนอยู่กับตำรวจคนนั้น โดโดบ้าที่สุดแอนคิดในใจ เธอวิ่งมานานมาก ในที่สุดก็มาถึงสวนสาธารณะประจำเมือง มีผู้คนพลุกพล่าน เธอคิดว่าอยู่ในที่คนเยอะๆ เธอน่าจะปลอดภัย แอนนั่งลงที่ม้านั่งในสวนและวางกล่องไว้ข้างๆตัว สักพักมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามานั่งข้างแอน เธอทักทายแอนพลางถามว่าตามหาเจ้าของสุนัขตัวนั้นเจอหรือยังแอนเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นคนที่เธอเคยสอบถามหาเบาะแสในช่วงที่เจอกับโดโดช่วงแรกๆเธอจึงพูดคุยด้วยหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ให้กำลังใจและพูดทิ้งท้ายว่าโดโดเป็นสุนัขที่น่ารักมันน่าจะเจอเจ้าของในไม่ช้า แอนยิ้มรับแต่สักพัก
รอยยิ้มของเธอก็ต้องแข็งค้าง เมื่อเธอนึกขึ้นได้ว่าตั้งแต่ต้นจนจบเธอไม่เคยบอกใครเลยว่าเธอตั้งชื่อสุนัขตัวนี้ว่าโดโดทันใดนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ฉวยเอากล่องเอกสารของแอนแล้ววิ่งหนีจากไปมันเกิดขึ้นเร็วมากแอนตั้งตัวไม่ทันเมื่อได้สติเธอวิ่งตามไปแต่ผู้หญิงคนนั้นวิ่งเร็วมากเธอตามไม่ทันเธอเสียใจมาก แล้วจึงเดินกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้านแอนได้ยินเสียงห้องห้องอยู่หน้าบ้าน เมื่อมองไปเห็นโดโดและตำรวจคนนั้นยืนอยู่ที่หน้าบ้านของเธอ แอนชะงักไปนิดหนึ่งก่อนโดโดจะเข้ามาคลอเคลียร์เธอ เธอยืนลังเลก่อนที่ตำรวจคนนั้นจะแจ้งว่าเขาตามดูแอนและโดโดค้นหาเบาะแสมานานแล้ว ตอนแรกคิดว่าเธอไม่น่าจะพบอะไรจึงไม่ได้แสดงตัว จนกระทั่งเขาเห็นเธอพบกล่องหลักฐานที่โพรงไม้ด้วยกลัวว่าเธอจะมีอันตรายเขาจึงคิดจะนำกล่องหลักฐานกลับสถานีตำรวจแอนประหลาดใจแล้วถามเขาว่าถ้าอย่างนั้นทำไมตอนแรกโดโดถึงได้เห่าเขาตำรวจเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะเมื่อก่อนเขาและโดโดเคยร่วมกันสืบคดีมาก่อน ต่อมาระหว่างที่เข้าไปหาเบาะแสในป่า เขาโดนทำร้ายจนสลบ และโดโดก็หายตัวไปนับแต่ตอนนั้น และเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการสืบสวน เขาอยากให้แอนไปให้ข้อมูลที่สถานีตำรวจ เมื่อมาถึงสถานีตำรวจแอนให้ข้อมูลที่เป็นเบาะแสที่ค้นพบในหลายๆวันที่ผ่านมา ทันใดนั้นโดโดก็ส่งเสียงขู่คำราม เมื่อเธอหันไปมองก็พบว่ามันกำลังขู่ผู้หญิงคนหนึ่ง แอนเบิกตากว้าง ผู้หญิงคนนั้นคือคนที่เอากล่องเอกสารของเธอไปนั่นเอง ผู้หญิงคนนั้นเมื่อเห็นแอนก็มีท่าทีตกใจและวิ่งหนีออกไปแอนรีบตะโกนบอกตำรวจว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนเอากล่องเอกสารหลักฐานไปตำรวจหนุ่มวิ่งไล่ตามออกไปในที่สุดผู้หญิงคนนั้นก็ถูกจับและตำรวจก็ได้กล่องเอกสารหลักฐาน ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เป็นตำรวจที่ไปร่วมมือกับองค์กรอาชญากร เธอคอยขัดขวางไม่ให้ตำรวจได้หลักฐานที่สืบไปถึงองค์กรอาชญากรรม วันที่ตำรวจไปพบแอนที่บ้าน ผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่นอกบ้าน นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมโดโดจึงเห่าและคำรามแอนไม่เห็นเธอในวันนั้นและผู้หญิงคนนี้ก็ไม่คิดว่าแอนจะมาที่สถานีตำรวจคดีทุกอย่างคลี่คลายลงแอนรู้สึกเศร้าเมื่อคิดว่าต้องแยกจากโดโดเธอรู้สึกอยากจะรับเลี้ยงมันไว้ตำรวจหนุ่มเองก็เข้าใจและคิดว่าการที่โดโดอยู่กับแอนจะเป็นการดีที่สุด แอนดีใจมาก เธอกอดโดโดและลูบหัวมัน นับแต่นั้นเป็นต้นมา เมืองเล็กๆแห่งนี้ก็มักจะมีเด็กสาวนามว่าแอนและสุนัขขนปุยชื่อว่าโดโดคอยเดินเตร็ดเตร่อยู่ในเมืองเพื่อค้นหาความผิดปกติและเสาะหาเบาะแสที่อาจจะเป็นคดีอยู่รอบๆเมือง